หลังจากที่เก็บละเอียดโดยดอกปลายแหลมด้วยเครื่อง CNC 4 แกนมาแล้วอันเครื่องที่ผมใส่คือCNC คือเครื่อง4 แกนครับเครื่องที่แกะองค์ลอยนี่เป็นเครื่อง4 แกนอันนี้เป็นพระพุทธโสธรแกะสลักจากไม้พยุงครับเป็นไม้ลูกค้าส่งมาแกะครับเครื่องนี้สิสามารถแกะได้80-90%ครับบานนี้ก็มาเก็บละเอียดโดยมืออีกเท่านึงจังซี่ล่ะครับนี่ผมก็บ่เก่งขนาดถึงว่าแกะโดยมือล้วนๆได้นะครับแต่ว่าก็ใส่เครื่องเนาะครับยอมรับว่าใส่เครื่องครับ